รถคันนั้นมันแซงมาไม่ดูเราไงแต่ว่าเราจะมีคนผิดไหมเนี่ยมีกล้องหน้ารถอยู่เอาโทรศัพท์มามองสวยเหรอ People who subscribe my channel who doesn't subscribe my channel, then you will miss.